คนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวมอดนะครับผมคือผมรีวิวมอดนะครับมอดนี้ก็คือเขาเรียกว่ามอดอะไรนะภาษาอังกฤษออกโอ้ยนี่ครับแล้วก็อยู่กับมิสเตอร์คาวนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมลงมาค้าครั้งแรกนะเพราะว่าเครื่องคอมผมพังนะครับผมเพิ่งอ่าทำได้เสร็จนะครับผมเพิ่งอ่าอะไรวะแหละเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับดูนะครับโอ้โหเอาจะโอเคโว้นะครับเอาละโอเคครับเราก็จะมาเข้าไปสู่มอดกันนะครับก่อนอื่นนะครับแล้วก็จะลองเอานี่มาแล้วชื่อโอเคครับเอาละแล้วก็จะมาลองทำมอดอันนี้กันเลยนะครับก็นะครับวันนี้นะครับเป็นมอดพายุนะครับซึ่งผมเพิ่งไปอ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับโอเคนะครับก็จะเป็นมอดพายุโดนจะพูดกลับทำไมโอเคแล้วก็จะมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมโอเคนะครับนี่ครับทำอย่างนี้โอ้โหโอเคครับนี่ครับอย่างนี้ครับแล้วก็อาจจะ